гарантия ее стабильного развития, ее будущего.นายเซอร์ฮีนิกิฟอรอฟโฆษกของประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนเปิดเผยเกี่ยวกับประเด็นในการประชุมสุดยอดสันติภาพที่กำลังจะมีขึ้นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ 15-16 มิถุนายนนี้กับสถานีโทรทัศน์ของประเทศว่าการเจรจาซึ่งต่อยอดจากสู่สันติภาพ 10 ประการของเซเลนสกี้จะเน้นประเด็นสำคัญ 3 ประเด็นได้แก่ความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ความมั่นคงทางอาหารและการปล่อยตัวนักโทษรวมถึงผู้ถูกเนรเทศทั้งหมดโดย 3 ประเด็นนี้มีศักยภาพที่จะรวมประเทศที่มีมุมมองที่ต่างกันเข้าด้วยกันทั้งนี้เซเลนสกี้เคยประกาศสู่สันติภาพ 10 ประการของเขาเป็นครั้งแรกในการประชุมสุดยอดกลุ่มประเทศเศรษฐกิจหลัก 20 ประเทศเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2022 ซึ่งนอกจาก 3 ประเด็นข้างต้นแล้วยังรวมถึงการฟื้นฟูบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครนการถอนทหารรัสเซียทั้งหมดและการจัดตั้งศาลพิเศษเพื่อดำเนินคดีกับอาชญากรรมสงครามของรัสเซียด้วยและสำหรับผู้ที่จะมาร่วมประชุมครั้งนี้นั้นทางทำเนียบเซเลนสกี้ระบุว่ามี107 ประเทศและองค์กรระหว่างประเทศได้ยืนยันเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ด้วยโดยนอกจากประเทศพันธมิตรตะวันตกของยูเครนแล้วยังมีประเทศจากอเมริกาใต้แอฟริกาใต้และตะวันออกกลางด้วยทนี้ยูเครนได้ส่งคำเชิญไปยังประเทศและองค์กรต่างๆรวมแล้วประมาณ160 แห่งอย่างไรก็ดียูเครนไม่ได้เชิญรัสเซียแต่ก็ระบุว่ารัสเซียอาจจะถูกเชิญให้เข้าร่วมการประชุมในอนาคตเพื่อหารือประเด็นยุติการลุกรานที่จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของยูเครนขณะที่ทางด้านรัสเซียนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าไม่ได้ต่อต้านการเข้าร่วมโต๊ะเจรจาแต่ยังไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมและมองว่าการเจรจาดังกล่าวนั้นจะไร้ความหมายหากปราศจากการมีส่วนร่วมของรัสเซียส่วนทางด้านนางวิโอลาแอมเฮิร์ตประธานาธิบดีสวิตเซอร์แลนด์เคยกล่าวไว้เมื่อเดือนเมษายนว่าการประชุมสุดยอดสันติภาพครั้งนี้จะเป็นการวางแนวทางที่เป็นรูปธรรมเพื่อให้รัสเซียมีส่วนร่วมในกระบวนการสันติภาพในที่สุดแต่จะไม่มีการลงนามแผนสันติภาพในการประชุมครั้งนี้เพราะคาดว่าจะมีการประชุมครั้งที่ 2แต่เราต้องเริ่มต้นกระบวนการด้วยการประชุมครั้งนี้เสียก่อนขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์ The Straits Times สื่อของสิงคโปร์ก็ได้มีการสัมภาษณ์ศาสตราจารย์ทอมมี่โคลนักการทูตทหารผ่านศึกและประธานคณะที่ปรึกษาระหว่างประเทศของศูนย์กฎหมายระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของอาเซียนต่อการประชุมครั้งนี้ซึ่งโคลได้แสดงความเห็นว่าอาเซียนไม่ได้มีฐานะที่จะจัดหาเครื่องมือในการทำสงครามให้กับยูเครนอย่างไรก็ดีพวกเขาสามารถสนับสนุนยูเครนทั้งการทูตและการเมืองโดยเข้าร่วมการประชุมสุดยอดสันติภาพของยูเครนในครั้งนี้นอกจากนี้โคลก็ได้บอกว่าหากสิ่งพื้นฐานของทั้ง3ประเด็นเหล่านี้ถูกนำมาใช้ประเด็นอื่นๆของสู่สันติภาพก็จะได้ผลด้วยเช่นกันและสำหรับการประชุมสุดยอดครั้งนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการที่ยูเครนได้รับอาวุธหรือกระสุนจากประเทศอื่นๆเพื่อต่อสู้กับสงครามแต่มันเกี่ยวกับการบรรลุสันติภาพและเป็นการสนับสนุนในช่วงท้ายสุดของสงครามอย่างไรก็ตามวอชิงตันโพสต์เผยว่าเคียฟล้มเหลวในการสร้างภาวะความกังวลทางอารมณ์ในเอเชียแบบเดียวที่กับมีในประเทศตะวันตกส่วนสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะประเทศในเอเชียสงสัยมานานแล้วว่าชาติตะวันตกกำลังพร่ำเกี่ยวกับระเบียบปฏิบัติระหว่างประเทศวอชิงตันโพสต์ยังได้อ้างคำพูดของราจาโมฮันสถาบันเอเชียใต้ศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์โดยอธิบายว่าบางประเทศในเอเชียไม่เคยเชื่อวาทกรรมของตะวันตกเพราะพวกเขารู้ดีว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรที่ชาวตะวันตกพูดและทำอะไรทั้งนี้การเจรจาครั้งแรกระหว่างยูเครนและรัสเซียเกิดขึ้นในช่วงแรกๆของการรุกรานของรัสเซียโดยคณะผู้แทนจากทั้งสองประเทศได้พบปะกันในกรุงเบลารุสและที่ตุรกีในช่วงเดือนมีนาคมปี 2022 แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าที่สำคัญออกมาจากนั้นระหว่างปี 2022 และ 2023 จีนวาติกันและกลุ่มในประเทศแอฟริกาได้ประกาศแผนริเริ่มสันติภาพซึ่งก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้นอีกเช่นกันทั้งนี้ในเดือนกันยายนปี 2022 เซเลนสกี้ได้ลงนามในกฤษฎีกาห้ามมีการเจรจาใดๆกับประธานาธิบดีปูตินและจะมีการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ
รัสเซียถอนกำลังออกจากดินแดนยูเครนเท่านั้นร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ